สวัสดีชาวที่แจ่มใสนะคะก็ใช้สามีตากผ้าเลยค่ะไม่ใช่นะคะมันเป็นข้อตกลงของคู่เราค่ะใครว่าแต่งงานแล้วโดยไม่มีเงื่อนไขต้องมีเงื่อนไขนะคะตอนนี้เราสองคนกำลังเดินเข้าไปในเมืองนะคะอันอยากทานไอศครีมก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะแดดร้อนมากอันนี้เป็นมิ้นท์กับนูเทลล่าไวท์ช็อกโกแลตนะคะมาตินก็เหมือนกันเลยจิต Looks the same, eh? ชื่นใจมากทุกคนว้ยแต่ว่าไอติมละลายเร็วมากเลยอะชุ่มอันนี้เป็นโบสถ์ของที่นี่นะคะมี2โบสถ์ตรงนี้กับตรงนี้ใครที่ติดตามอ่านนะจะเคยเห็นแล้วนะคะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ มาตินมาตินบอกว่ารสชาติเหมือนกันจะลองทำไมสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาทำอาหารเย็นแล้วเนาะก็เมนูนี้เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของอ่านนะคะอ่านจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นอนได้มาจากเว็บไซต์หนึ่งก็เป็นเว็บไซต์ทำอาหารนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ว่าทำอาหารครั้งนี้อ่านจะไม่ใส่เพสโต้นะคะเพราะรู้สึกมันรสชาติเหมือนกับมาม่าเกาหลียี่ห้อหนึ่งอ่านจำยี่ห้อไม่ได้แล้วแต่แบบรสชาติเหมือนมากถ้าเกิดไม่ได้ใส่เพสโต้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
วันนี้อ่านทำอาหารนะคะ คนล้างก็จะเป็นมาร์ตินค่ะตอนนี้เราสองคนออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็เห็นเหมือนเด็กๆน่าจะเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเนาะออกมากันน่าจะยกห้องเลยอ๋ออันนั้นก็ another group there เราชอบดื่มอันเนี้ยทุกคนเขามีกระป๋องใหญ่มาแหละเมื่อก่อนมีแต่กระป๋องเล็กไปเจออันนี้มานะคะแล้วก็สนใจอยากจะมาลองทำเป็นมื้อเที่ยงดูนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่าที่ใครเคยทานบ้างไหมคะคนมันหน้าตาน่าทานมากอ่านไดอารี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนถึงตอนจบนะคะบ๊ายบาย